วันนี้นะคะเราจะมานอนที่พักที่แบบว่าอยู่กลางบ่อปลานะคะ เป็นอะไรที่ใหม่มากสำหรับฝนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าบรรยากาศของที่พักแบบวิวบ่อปลามันเป็นยังไงนะคะ ตามไปดูกันนะคะตรงนี้นี่เราอยู่หลังที่ไหนประสบการณ์ใหม่มากอ๋อก็คือที่บ้านพักก็คือมีที่จอดรถด้วยเหรออ๋อก็ดีนะนี่บ้านหลังนี้หลังที่5อ๋อโอเคค่ะถึงที่พักแล้วนะคะเดี๋ยวไปที่พักกันดีกว่าของเราได้ห้องหมายเลข5นะคะ